คือตอนแรกอะผมละลายมันยากมากนะแต่ว่าตอนเนี้ยคือแบบละลายง่ายมากคุณผู้ชมเลือดเยอะอ๋อเลือดเยอะหรอเลือดเยอะหรอเป็นไงเลือดเยอะใช่ไหมเจอเจาะเกาะเข้าไปนะครับยืนไม่อยู่อ่ะตัวอะไรก็ยืนไม่อยู่นะเฮลเวลมาเถอะนะครับถ้าแบบว่ามีเจาะเกาะ40%แล้วอ่ะบอกเลยว่าตายยั้งเขียดนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านลับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟัน เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับว่าด้วยเรื่องสำคัญเจาะเกาะในเกมนี้สำคัญยังไงบ้างและวิธีการหาเราจะสามารถบูตหาได้จากที่ไหนได้บ้างเดี๋ยวคลิปนี้เราพาคุณผู้ชมไปดูกันเลยดีกว่าตอนนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยก็กำลังสงสัยในเรื่องค่าสเตตัสเจาะเกาะนะครับที่หลายคนนั้น ให้ความคิดกันไม่ค่อยเหมือนนะครับแล้วก็บางคนอาจจะมีการเข้าใจเกี่ยวกับการเจาะเกาะที่ผิดและในเกมนี้เจาะเกาะเนี่ยมันยังคงมีน้อยอยู่นะครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปลองดูกันดีกว่าว่าเจาะเกาะมันสามารถหาได้จากที่ไหนได้นั่นเองนะฮะซึ่งอย่างที่มันจะมีจุดแรกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวอาวุธนี่แหละมันจะมีอาวุธอยู่เพียงชิ้นเดียวนะครับที่สามารถให้เจาะเกาะคุณผู้ชมได้ ในเบื้องต้นตั้งแต่เกมเปิดมาเนี่ยมันจะมีแค่อาวุธชิ้นเดียวเลยอ่ะที่มีในส่วนของเจาะเกาะนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวอื่นๆเนี่ยก็ไม่มีเจาะเกาะในอาวุธชิ้นนั้นนั่นก็คือเจ้าตัวธนูนะครับที่มันให้ในส่วนของการเจาะเกาะด้วยในค่าสเตตัสตรงเนี้ยคุณผู้ชมก็ยังมีคนเข้าใจผิดอยู่นะว่าไอเจาะเกาะที่มันให้มาเนี่ยมันสูงสุดถึง40%โดยการสมทบซ้อนทับอะไรกันแบบนี้ใช่ไหมพี่คือจริงๆคุณผู้ชมเข้าใจผิดกันนะตรงที่ว่า ในส่วนของการเพิ่มโจมตีเนี่ยตรงเนี้ยเป็นตัวบูสต์ดาเมจนะครับที่ให้เราอยู่แล้วแต่เราสนใจในเรื่องการเจาะเกาะนี่แหละที่มันมีการตีไม่สนป้องกันกายภาพหรือป้องกันเวทเป้าหมายเนี่ย12%และไม่สนเอฟเฟกต์ป้องกันเนี่ยสามารถซ้อนทับได้สูงสุด40%หลายๆคนคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราตีมันไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะไปซ้อนทับกันใช่ไหม ซึ่งหลายๆ คนคิดแบบนั้นนะครับสารภาพมาดีๆอย่างคนที่ผมให้ข้อมูลไปหลายคนเนี่ยก็มีความเข้าใจผิดตรงนี้กันเหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยจะบอกเลยว่ามันไม่ได้ให้40%นะมันให้แค่12%คือถ้าเราเอาอาวุธชิ้นเนี้ยไปใส่ให้สายดาเมจเวทพลังโจมตีได้ใช้แล้วทีเนี้ยถ้ามันเป็นการตีไม่สนป้องกันกายภาพอะดาเมจเวทจะไม่ได้ใช้ ดังนั้นเขาก็เลยให้มาเป็นแบบคู่ๆเลยก็คือโจมตีไม่สนป้องกันกายภาพและไม่สนป้องกันเวทนั่นเองมันทำให้ในอาวุธชิ้นนี้สามารถจะเอาไปเล่นกับตัวดาเมจก็ได้นะครับหรือจะเอาไปเล่นกับตัวที่เป็นดาเมจกายภาพหรือจะเป็นเวทแบบเนี้ยได้หมดเลยนั่นเองนะครับดังนั้นถ้าคุณผู้ชมใส่ชิ้นนี้ ที่แน่ๆไม่ว่าจะเป็นสายเวทหรือสายอะไรก็ตามสามารถใช้ได้หมดเลยในตัวอาวุธนี้ในการเพิ่มโจมตี 20%ได้แน่นอนคุณผู้ชมและก็ในส่วนของการโจมตีเนี่ยมันจะเป็นเวทหรือจะเป็นกายภาพก็ตามจะมีเจาะเกาะอยู่ที่ 12%เท่านั้นนะครับไม่มีเอฟเฟกต์ซ้อนทับแต่อย่างใดในสกิลนี้นั่นเองแต่ทีเนี้ยพอหลังจากที่ตัวจริงนั้นได้เข้ามาแล้วเนี่ย มันจะมีหน้าที่ที่ดีตรงที่ว่าในตัวจริงนะครับสามารถที่จะใส่อาวุธชิ้นนี้ได้หรือก็คือเสียงกระซิบสุดท้ายเวลาเจ้าตัวจริงมันใส่ไปแล้วพลังโจมตีมันเพิ่มแน่นอน 20%ใช่ไหมแล้วเวลามันโจมตีเนี่ยตัวจริงเป็นสายกายภาพมันก็จะมีการเจาะเกาะเลยเต็มๆนะครับ12%แล้วไอ้วิธีการซ้อนทับเนี่ยมันทำยังไงล่ะพี่แน่นอนนะครับว่า ตัวจริงเนี่ยมันจะต้องพึ่งสกิลการอัพดาวมันเอาไว้ทับกันนะครับแบบว่าหาจากที่อื่นมาคือเราให้ตรงนี้ละ12%แต่คุณน่ะจะต้องไปหาจากที่อื่นเอาเองอะไรที่เหลือนะครับถ้าคุณหาได้ครบ40ปุ๊บแล้วคุณจะหาให้เกินกว่า40คุณใช้ไม่ได้อะไรประมาณนั้นนั่นเองอย่างตัวจริงเนี่ยเมื่อเราทำการอัพดาวให้มันไปแล้วใช่ไหมมันก็จะมีในส่วนของการให้เจาะเกาะนะครับที่เป็นกายภาพมา 30%นั่นเองนะครับในเอฟเฟกต์เจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะซ้อนทับได้สูงสุดถึง40%เลยในตรงนี้จะเป็นค่า
ที่เอาไว้ไปรวมกับตรงนั้นได้นะครับไอ้ตรงนั้นน่ะมันให้เป็นโจมตีกายเลยแบบเจาะเกาะและก็โจมตีเวทแบบเจาะเกาะเลยแต่ไอ้เจ้าตัวจริงเนี่ยมันจะมีการปลดดาวตันปุ๊บแล้วให้แค่เจาะป้องกันนะครับที่เป็นกายภาพอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะคุณผู้ชม 30%แล้วทีเนี้ยมันไปบวกกับตรงนั้นอีก 12%มันก็เกินมา 2แน่นอนนะครับว่าเกินมา 2ไอ้ 2%นั้นไม่มีค่าทันทีเพราะว่ามันสามารถที่จะเอามารวมกันได้แค่ 40%เท่านั้นนั่นเองเนาะและทีเนี้ยในตัวจริงเนี่ยที่มันจะเก่งมากๆเลยคือในเกมเนี้ยมันไม่มีตัวไหนเลยเว้ยที่จะทำเจาะเกาะเนี่ยได้ถึง 40% นะครับมันจะมีเจ้าเพียงตัวจริงนี่แหละที่สามารถทำเจาะเกาะได้ 40% แบบเต็มๆอย่างตัวอีฟริตที่คุณผู้ชมใส่ไปอ่ะคุณผู้ชมยังคิดว่ามันแรงเลยนะแบบว่าเจาะเกาะนี่คือแบบแรงมากไปใส่อาวุธชิ้นอื่นที่มีบวกโจมตี 20% อะไรแบบเนี้ยก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่พอลองมาใส่เจาะเกาะแค่ 12% นั้นหมายความว่าแรงแล้วก็รู้สึกเห็นได้ชัดเลยว่ามันแรงขึ้นจริงๆนั่นเองนะใช่ไหมและในตรงเนี้ยลองนึกภาพว่าถ้าเราปลดดาวลุ้งไปได้แล้วนะครับในเบื้องต้นเราเห็นแค่เจาะเกาะ 12% ก็คิดว่ามันแรงพอมันบวกได้ 40 จริงๆอ่ะดาเมจมันจะขนาดไหนคือในเรื่องการเจาะเกาะอะไรแบบนี้นี่เป็นอะไรที่โหดมากนะครับสำหรับตัวจริงนะคุณผู้ชมเพราะว่าในธรรมดาเบื้องต้นน่ะแค่แบบว่ายังมีเจาะเกาะแค่ 12% ไม่ได้เป็นดาวลุ้งอ่ะมันยังแรงโขแล้วผมลองเปลี่ยนของแบบว่าเป็นเซตดาเมจอีกเซตหนึ่งมันเปลี่ยนแค่อาวุธชิ้นเดียวอ่ะคืออาวุธชิ้นนั้นไปเน้นที่โจมตีเร็วกับอัตราคิลลิ่ที่เพิ่มขึ้น แต่ไม่ค่อยแรงนะครับเท่ากับไอชิ้นนี้ไอชิ้นนี้มันบวกดาเมจก็จริงนะแต่ว่าในของสำคัญที่ผมมองมันคือในเรื่องเจาะเกาะนั่นแหละนั่นเองนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมลองให้ดูนะเนี่ยขนาดไม่ลุ้งนะครับเจาะเกาะมีแค่ 2%น่ะคือมันเจาะแทงแบบว่าเป็นน้ำนะครับเดี๋ยวลองให้คุณผู้ชมดูสักรอบหนึ่งเนาะเราลงมาในตัวเกมแล้วนะครับทีมเขามันก็จะมีตัวแทงถึกๆคือผมมาด่านไกลมากนะไอตัวพวกเนี้ย ถ้าไม่ใช่บอสมันก็ถึกอยู่แต่เนี้ยพวกเนี้ยละลายได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวไม่ทันได้แบบว่าดูดเลือดละลายก่อนนี่จริงนะครับกลางไปแล้วสังเกตแทงดิดูนะครับโดนจริงนะครับแบบละลายเป็นน้ำนี่ขนาดเราใส่ให้มันแบบว่าเจาะเกาะแค่ 12%นะผมลองไปใส่แบบบวกโจมตีอย่างอื่นแล้วคือแบบไม่ได้เรื่องเลยนะครับดาเมจหายไปเยอะเลยดังนั้นเจาะเกาะสำคัญมากแล้วทีเนี้ยผมคิดแบบแนวทางได้เลยว่าถ้าเราปั้นเป็นดาวลุงแล้วเจาะเกาะมันจะแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นปะยืนไม่อยู่นะครับสำหรับตัวของอนูบิสคุณผู้ชมคือตอนแรกผมละลายมันยากมากนะแต่ว่าตอนเนี้ยคือแบบละลายง่ายมากคุณผู้ชม เลือดเยอะหรอเลือดเยอะหรอเลือดเยอะหรอเป็นไงเลือดเยอะใช่ไหมเจอเจาะเกาะเข้าไปนะครับยืนไม่อยู่ตัวอะไรก็ยืนไม่อยู่นะเฮลเวลมาเถอะนะครับถ้าแบบว่ามีเจาะเกาะ 40%แล้วบอกเลยว่าตายยั้งเขียดนะครับอันเนี้ยผมกะเอาน้องเนี่ยมาพึ่งแบบเจาะเกาะ 40%เลยล้วนๆเนาะซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับเมดูซ่าแล้วที่ใส่ของพอๆกันเลยนะครับใส่ของแบบดีๆเหมือนกันเลยเนี่ย มันก็มีดาเมจมากกว่ากันเกือบ2เท่าเลยทีเดียวเนาะอันนี้ขนาดยังไม่ดาวลุงนะเมดูซ่าผมเนี่ยมันดาวลุงแล้วนั่นเองคุณผู้ชมดังนั้นนะครับก็จะประมาณนี้เลยสำหรับในเรื่องของเจาะเกาะก็แค่มาให้คำแนะนำความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องเจาะเกาะของเกมนี้เนี่ยว่ามันหาได้ยังไงบ้างแล้วก็หลายคนอาจจะลงผิดกันไปเนี่ยก็เลยจะมาแก้ไขให้ว่าไอ้เจ้าตัวธนูมันไม่ได้สมทบเจาะเกาะให้คุณผู้ชมได้ถึง 40%นะ มันแค่วงเล็บมาให้เฉยๆว่าคุณจะหาเจาะเกาะจากที่ไหนก็ช่างเนี่ยตัวของเราจะได้เจาะเกาะไม่เกินนะครับ 40% นั่นเองและก็เจาะเกาะจะทำให้ถึง 40 ได้นั้นมีเพียงแค่ตัวของจริงหรือ KE นั่นเองนะคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ